สำหรับผมตอบ10แบบครับพินบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพินใหม่ๆครับผมเสร็จใหม่ๆครับผมเป็นโป่งไฟฟ้าและก็พินไฟฟ้านะครับผมมาแนะนำตัวแรกก่อนครับตัวนี้ก็จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับ3คอนแทคนะครับตัวนี้นะครับก็เคยอัปเดตให้ดูแล้วครับโป่งทรงไวโอลินนะครับผมเจาะไวโอลินอัปเดตตัวก่อนครับจะเป็นตัวกลมนะครับผมแต่นี่จะครับเป็นทรงใบโพหรือว่ากดเป็ดก็ได้ครับผมโป่งไฟฟ้านะครับเสร็จใหม่นะครับนี่ครับสวย3คอนแทคครับโป่งไฟฟ้านะครับหัวพญานาคนะครับสวยจัง3คอนแทคโป่งทุ่มอีกตัวหนึ่งครับผมนี่ครับผมทรงกีตาร์นะครับเป็นพินไฟฟ้านะครับ3คอนแทคครับผมอันนี้จะเป็นไม้ขี้เหล็กครับผมไม้มีความเนื้อหนานะครับขี้เหล็กครับผมหัวพญานาคครับผมเป็นทรงกีตาร์ครับผมคล้ายกีตาร์นะว้าวแจ่ม2ตับตัวไหนครับแหลมเลยครับว้าวพญานาคทั้ง2ตัวครับเจ๋งมากครับอย่างสวยนะครับครับผมแนะนำ2ตัวครับวันนี้ครับ2รุ่นนะครับโป่งและไฟฟ้านะครับแจกแจมนะครับโอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมมีอัปเดตพินใหม่ๆมาให้เบิ่งครับผมโอเคครับขอบคุณครับผมพินบ้านท่าเรือสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรตามใต้คลิปเลยครับผมโอเคครับ